ดอกหมดแล้วลูกไปไหนล่ะลูกถามตากับยายว่าจะเอาอะไรลุงแดงจะไปตลาดนะคะแม่หนูจะไปตลาดซื้อผักแม่เอาอะไรไหมดอกแคกันกว่าน้องมาเก็บดอกแคก่อนแล้วเราได้ไข่ต้มฟรีค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บดอกแคนะคะก่อนที่เราจะไปตลาดนะคะคุณผู้ชมแป๊บนึงลูกดอกแคอยู่ไหนนี่เดี๋ยวเราจะมาเก็บดอกแคที่นี่นะคะแม่บอกว่ามีดอกแคเยอะยิกไก่เดี๋ยวโดนตุงเตงไม่เข้าไปในป่านะอันนี้คือต้นดอกแคแบบว่าอันไหนวะอีหยังอันไหนดอกแควะใช่ต้นนี้ปะนี่ด้านข้างบ้านเรานะคะเป็นสระลงออกมาเดี๋ยวนี้โอ้ยตายแล้วมันจะฉกตาเธอเอาเด้ดอกแคนี่เห็นไหมคะดอกแคโอ้ยตะวันทรงฟ้าผิวฉันจากสีดำสีแทนๆก็จะกลายเป็นสีดำนี่เดี๋ยวเราเก็บดอกแคกันนะคะทีหลังไม่ให้มาแล้วแม่อันนี้คือแล้วเขาก็ต้มอย่างนี้เลยใช่ปะกินอย่างนี้เลยมันต้มผัดผัดอร่อยค่ะใส่กระเทียมเลยอ๋อหนูมีกระเทียมแล้วมันต้องเอาอะไรออกปะต้องข้างในเนี่ยหนูวิธีทำอ่ะหนูไม่ได้ทำนี่เอาอย่างนี้อ๋อแค่นี้ใช่ไหมอ๋อขอบคุณจ้าแม่อุ้ยขอบคุณจ้าแม่แม่ไอ้ขาวไปไหนตุ๊กตานี่อ่ะไอ้มันเอาผัดมันอร่อยกว่าต้มไงผัดน้ำมันหอยก็ได้แต่ไม่ได้เราลดน้ำหนักเราไม่ได้ไหมนะน้ำมะพร้าวปั่นเอาไหมเดี๋ยวซื้อมาเอาไหมเอาไม่กินเอาข้าวสดนี้เยอะแยะอ๋อเอาปั่นอะไรเอาอ่อนน่ะขี้เกียจไปช็อกทำเป็นนี่หนูคิดว่าจะเอาตรงนี้ไงที่หนูเคยซื้อมาให้อ่ะเอากินเอาเลยพรุ่งนี้พ่อไปวัดหรือเปล่าไปพรุ่งนี้ไปเดี๋ยวหนูเดินมาขอข้าวเดี๋ยวหนูเดินมาขอข้าวนี่เป็นดอกแคร์แบบนี้นะคะเดี๋ยวฉันพอแล้วมั้งนี่น้ำละ1 ถุงนะคะมา
บ๊ายบาย